วัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ English with พี่ภูแหล่งเรียนรู้ภาษาอังกฤษฝึกฟังฝึกอ่านฝึกพูดฟรีวันนี้ Learn English with Series ของเรามาเรียนรู้สำนวนที่ใช้กับบุพบท up และ upon กันสักเล็กน้อยจากซีรีส์ Sci-Fi Action Fantasy เรื่อง The Umbrella Academy ฝึกฟังก่อนนะครับแล้วก็ทายดูว่าคำที่หายไปในซับไตเติ้ลคือคำว่าอะไร I'm not in the right frame of mind You're high? Yeah, yeah I mean, how are you not listening to this nonsense? Well, sober up, this is important Well, sober up, this is important Sober up เราจะได้ยินว่า sober up เสียง up จะกร่อนไปตามตัว R ของคำว่า soberเลยออกเสียงว่า sober up sober เป็นคำขยายหรือ adjective แปลว่าสั่งเมาหรือมีสติ sober up ในที่นี้เป็นการบอกให้อีกคนสั่งเมาได้แล้วเอาไว้พูดกับเพื่อนให้ตั้งสติให้ตื่นให้สั่งเมาได้เช่นกัน Really have to do this Come on Ben there's more guys in the hallI didn't sign up for this. คำนี้แทบจะไม่ดีเลยทีเดียวครับเพราะตัวละครพูดเบามากแต่พอดูซับไตเติ้ลก็เลยรู้ว่า I didn't sign up for this. I didn't sign up for this. เวลาต่างชาติพูดอาจจะเสียงเบาหรืออยู่ในคออาจจะได้ยินเป็นคำว่า sign up, sign up, sign up. ให้เข้าใจว่าเป็นคำนี้แหละครับSign up เราจะเห็นคำนี้บ่อยๆเวลาไปสมัครเป็นสมาชิกในเว็บไซต์ต่างๆแปลว่าสมัครใช้งานนั่นเองแต่ในซีรีส์ I didn't sign up for this ตรงนี้ถ้าแปลตรงตัวก็คือฉันไม่ได้สมัครใจหรือฉันไม่ได้ตัดสินใจร่วมด้วยหรือเอาด้วยเพื่อเจอสิ่งนี้เพื่อทำสิ่งนี้I told you already. I must have got the equations wrong. I mean, Dad always used to say that time travel could mess up your mind. I don't know, maybe that's what's happening. Time travel could mess up your mind. I don't know, maybe that's what's happening. Time travel could mess up your mind. การเดินทางข้ามเวลาอาจทำให้เธอสติแตก Mess up แปลว่าก่อกวนทำให้ปั่นป่วนทำให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายตรงนี้ก็คือทำให้จิตใจของคุณทำให้สติสตังของคุณปั่นป่วนวุ่นวายง่ายสุดครับดูที่คำว่า mess mess คำนามจะแปลว่าความยุ่งเหยิงส่วน mess up ก็คือทำให้ยุ่งเหยิงหากเราไปใช้ว่า mess up I mess up อาจแปลว่าฉันทำผิดฉันทำพลาดฉันทำพังคล้ายกับประโยคที่ว่า I screwed upI screwed up. Go ahead, just say it. What? No point keeping it bottled up. Would it just give you heartburn and I gotta listen to you complain about that too? No point keeping it bottled up. Would it just give you heartburn and I gotta listen to you complain about that too? คำที่หายไปคือคำว่า bottled up. Bottled up. ประโยคบอกว่าNo point keeping it bottled up. ไม่มีประโยชน์กับการเก็บกดมันไว้เปรียบเหมือนเก็บไว้เต็มขวด Or it will give you heartburn. ไม่งั้นมันก็จะทำให้คนอึดอัดใจ And I got to listen to you complain about that too. และฉันต้องมานั่งฟังเธอบ่นเรื่องนั้นอีกด้วยเพราะเป็นอย่างนี้เขาเลยบอกว่า Go ahead, just say it. จะพูดก็พูดมาThey will make you impervious to the pain and hardship the world will thrust upon you. To the pain and hardship the world will thrust upon you. Upon เป็นการเน้นนะครับว่าอยู่บนบางอย่าง Thrust แปลว่าจวกสวนเสียบกระแทกหรือสตัดก็ได้มาดูประโยคเต็มๆกันว่าแปลว่าอะไรบ้างThey will make you impervious to the pain and hardship the world will thrust upon you. มันจะทำให้คุณ
ทนต่อความเจ็บปวดและความลำบากที่โลกใบนี้จะถาโถมใส่คุณก่อนจากกันวันนี้มาลองทบทวนทั้งหมดที่เรียนกันไป Sign up Sign up Thrust upon Thrust upon Bottled up Bottled up Mess up Mess up Sober up Sober up English with people คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ